iPad จอเสีย Hello my friend ตัวนี้คือ iPad Pro 12.9 ปี 2021 ลูกค้าแจ้งมาว่า iPad จอเสียมาหลายเดือนแล้ว iPad ตัวนี้ 12.9 ปี 2021 ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาเทสจอกัน ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นจอแท้นะครับ เพราะฉะนั้นจะทัชสกรีนลื่น ทำงานได้เต็มระบบ ใช้ปากกาเสถียร ภาพใสคมชัด ทำงานได้เต็มระบบ งั้นผมขอสรุปตรงนี้เลยไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์จอแตกแบตเสื่อมตกน้ำเสียงไม่ดังไม่พังกล้องเสียรับซ่อมครับคลิปแจกพิกัดร้านซ่อมแบบนี้ชอบไหมครับถ้าชอบก็ฝากกดแชร์กดติดตามกดแชร์จะได้ไม่ลืมกันผมจะปักหมุดและแจกพิกัดร้านซ่อมไว้ตรงนี้นะขอบคุณที่ให้ความสนใจเรา PM Gadget Fortune พระราม 9